อ่านไม้ยังไงไม่ให้พลาดกับยูโฟเบีย4สายพันธุ์จากมาดากัสการ์ยูโฟเบียทูเรเลนซิสยูโฟเบียแคปเซนทมาเลียนซิสยูโฟเบียเดคายีและยูโฟเบียไซเลนดิฟอเลียนะคะวันนี้พบกับพีทแล้วก็พี่เล็กจาก Little One Plant Nursery ค่ะยูโฟเบียทูเรียเนี่ยกับอี4ตัวเมื่อกี้ที่พูดมาก็เป็นไม้ที่ค่อนข้างหน้าตาละไม้คล้ายกันละไม้คล้ายกันในทูเรียเองก็มีความยากมีความซับซ้อนอยู่ระดับหนึ่งเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นไม้เม็ดเนี่ยหน้าตามันก็จะไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่จุดสังเกตว่ามันเป็นทูเรียแท้ๆดูไงคะท่านเห็นหรือยังครับนั่น โอเคน้ำแหลมๆทูเรียจะเป็นอย่างนี้เลยครับน้ำจะค่อนข้างจะแข็งครับขนครับไม่หนามระหว่างขนกับหนามมันแยกกันเกือบครับเกือบมันแยกกันยังไงเกือบจะหนามเกือบจะขนอยู่ตรงกลางครับแล้วคือถ้าขนงอขนนุ่มๆงอจะไม่ใช่ทูเรียละมันน่าจะเป็นลูกผสมแต่พี่มีคำถามนะเมื่อกี้พี่แอบเหลือบไปเห็นนะตัวเนี้ยเนี่ยเห็นปะขนมันก็อันนี้มันเป็นขนคือหน้าตายังไงมันก็แท้นะครับอันนี้มันขนปะปลายที่มันอยู่ข้างล่างแล้วมันก็จะนุ่มๆนิดนึงแต่ตอนที่มันงอกออกมาใหม่ๆเนี่ยมันจะแข็งตั้งครับขนที่อยู่ปลายนี่หรอแค่นี้หรอวิธีสังเกตไม่ใช่แค่นี้อย่างเดียวสิครับมีเยอะมีจุดสังเกตเยอะอะไรอีกคะคือค่อนข้างจะหนาอะไรหนาคะใบครับคิดว่าหน้าอะไรครับหน้าหนาอยู่แล้วครับหนาครับเวฟจัดไหนเวฟจัดนี่บางตัวก็มีเวฟเหมือนกันในไม้หน้าตาใกล้เคียงแต่ทูเรียเนี่ยเวฟจัดมากคำว่าเวฟจัดเนี่ยคือริมใบตรงนี้นะคะใช่ริมใบตรงนี้ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วแต่บางตัวไม่เวฟก็มีนะครับนี่ก็น่าหนาสิมันตัดสินด้วยอย่างนี้ไม่ได้แต่ส่วนใหญ่ทูเรียก็จะเวฟจัดและใบหนาแล้วก็คอมแพคไม่มีก้านก้านใบจะสั้นมากจะเป็นก้อนๆจะออกแนวทับไปทางก้อนก้านใบคือตรงนี้ใช่คือก้านใบชิดมันจะไม่มีเลยมันจะสั้นมากทูเรียเป็นอย่างนั้นทั้งหมดเข้าใจสรุปจุดที่ดูที่1ขนแข็งมากเป็นเส้นตรงสีขาวแล้วก็ค่อนข้างจะตำมือตำปวดปักติดเลยแหละแต่นอกนั้นตัวอื่นอีก 3-4 ตัวที่หน้าตาใกล้เคียงกันจะไม่มีขนแบบนี้โอเคจุดที่2ก็คือใบหนาสั้นคอมแพคหนาจุดที่3ก็คือมีเวฟใช่เวฟจัดจุดที่4มีไหมจุดที่4เหรอครับก็ค่อนข้างจะคอมแพคไม้สั้นเลยไม้เป็นกลุ่มก้อนแต่ถ้าอายุเยอะแล้วมันก็จะเปลี่ยนฟอร์มของมันไปแต่ในระยะแรกประมาณสัก5 ปีแรกมันก็จะเป็นก้อนๆของมันทีเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะทำแยกไปเลยนะว่าทูเรียเนี่ยมันดูยากมากในสายตาพีทนะว่าเนี่ยตัวเนี้ยพันธุ์แท้ไหมตัวเนี้ยลูกผสมไหมเนี่ยหน้าอย่างเงี้ยไหนผมดูให้เนี่ยหน้าอย่างเงี้ยเนี่ยแท้ครับแต่เนี่ยไม่แท้ครับก็ทำไมถึงไม่แท้ใบหนาข้างล่างที่ใบเบลเลอร์เธอเลยไฮบริดตัวเนี้ยงั้นดูหนาดูดอกทูเรียไม่ได้ดอกเป็นแบบนี้ดอกใหญ่มากก็อยู่ผิดที่ผิดทางอะเดียตรงนี้ใช่เพราะฉะนั้นจุดสังเกตอีกอันหนึ่งก็คือต้องเป็นดอกด้วยสิถ้าอย่างนั้นถ้าคุณพูดว่าถ้าดอกอันนี้ไม่ใช่ทูเรียดอกจะเล็กแล้วชูตั้งขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ดอกเล็กดอกเล็กมากอย่างอันนี้ก็คือเป็นลูกผสมกับฟองซัวถูกป่ะใช่และอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ใหญ่ขึ้นมากว่าใหญ่ก็ลูกผสมไงไฮบริดตัวนี้ก็ไฮบริดนี่ไฮบริดนี่ไงถ้าเราดูจากขนถ้ามันเป็นไฮบริดขนมันก็จะยึกอย่างนี้หรอใช่เดี๋ยวไปดูตัวอื่นก็จะรู้ว่ามันไม่ได้เป็นขนแบบนี้ยากทูเรียไม่เห็นจะยากเลยอีกอันนึงที่ทำให้ทุกคนดูยากขึ้นมาก็คือว่าไอ้ตัวไม้ป่าของคุณสุทธิชัยยิ่งเอาเข้ามาผสมเนี่ยมันยิ่งทำมันน่าเกลียดหน้าตาน่าเกลียดมันหลุดออกจากบทเรียนที่คุณพูดออกมานี้เลยนะพอมันไม่สวยปุ๊บมันก็ทุเรศเลยครับเพราะตัวนั้นคือถ้าพอมันเป็นโคลนป่าเนี่ยใบมันก็จะใหญ่ใช่ป่ะใหญ่และดำรูปคุณสุทธิชัยอินเสิร์ตเข้ามาด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราไม่มีไม้เขาใช่ป่ะก็เดี๋ยวเราจะขอยืมรูปถ่ายเข้ามาเอาใส่โอเคถ้าสวยตัวนั้นถ้าสวยผสมมาเป็นกับทูเรียตัวปกติที่ใบฟ้าๆเล็กๆนี่ถ้าสวยเลยนะแต่อย่างไม้ของคุณสุทธิชัยเนี่ยนะใช่สวยเลยมันใบใหญ่คือมันผิดกฎของคุณไปแล้วใช่ไงมันก็มีแบบนั้นเหมือนกันแต่มันก็แท้ไงเขาก็พยายามเลือกโคนที่ไม่เหมือนในที่ผ่านมาว่ามีคำจำกัดความของมันว่าฟ้าเล็ก
อันนั้นเขามาอ้วนหนามาเลยและดำด้วย เพราะฉะนั้นอ่ะการที่เราจะดูว่าเป็นทูเลียดูจากแค่ไซส์ใบ ความแบบนั้นไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยนี่เห็นไหมอันเนี้ยตัวเนี้ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ใบใหญ่ใช่ลูกผสมเนี่ยลูกผสมตัว แล้วดูนะ ในป่าใช่เนี่ยทูเลียเอาใหม่นะเป็นตัวแท้แต่เป็นโคลนป่าคุณอย่าพูดว่าลูกผสมโคลนป่าไฮบริดอ่ะอันนี้ก็ป่าทั้งนั้นแหละจริงๆแล้วเมื่ออดีตเอาใหม่คุณอย่าพูดว่าไฮบริดดิคนละแหล่งถูกคือไฮบริดเนี่ยมันก็คือไปผสมกับอย่างอื่นสปีชีส์อื่นแต่อันเนี้ยเดี๋ยวจะอันเนี้ยคือฝากถือหน่อยอันเนี้ยมันก็แค่คนละโคลนกันที่มีใบใหญ่ขึ้นเป็นตัวแท้เช่นเดียวกันนะคะเขาเรียกโคนใบใหญ่ครับโคนใบใหญ่ก็ไม่ได้หมายความว่าใบใหญ่แล้วจะไม่ใช่ทูเลียตัวแท้นะคะนี่ดอกเห็นไหมเนี่ยไม่ชัดบอกเลยว่ามันคือทูเลียดอกกระจิ๋วตัวนี้ต้นนี้นะคะถ้าเปรียบเทียบนะต้นนี้ถึงแม้จะใบใหญ่เมื่อเปรียบเทียบกับตัวอื่นเห็นไหมใหญ่กว่ากันมากเลยนะเห็นไหมใหญ่กว่ากันมากเลยนี่มันเพิ่งจะเริ่มเข้าฟอร์มใบเก่ามันก็น่าเกลียดหน่อยนี่เริ่มดีขึ้นแล้วทีนี้มีข้อจำกัดอย่างอื่นของทูเลียไหมที่อ่านว่าเป็นทูเลียแท้อย่างอันนี้ใช่ป่ะน่าจะเป็นออกแนวไม้ยืดมากกว่านะเนี่ยมันก็เข้าฟอร์มแล้วไม้มันเลี้ยงลงมายืดไหมตอนนี้ก็จะดีขึ้นแล้วเดี๋ยวมันแตกเติกแล้วก็แต่ก็เป็นตัวแท้ถูกไหมเพราะฉะนั้นดูไซซิ่งดูไซส์ใบนะเห็นไหมอันเนี้ยคือคนเขาเล่นกันนะอีจิ๋วแบบเนี้ยมันค่อนข้างจะกว้างส่วนใหญ่คนจะเล่นเล็กๆคอมแพคสั้นๆมีอย่างอื่นอีกไหมที่จะเป็นการตัววัดว่าเนี่ยคือตัวแท้ทูเลียตัวแท้ก็เท่านี้แหละเดี๋ยวเราจะย้ายเพราะว่าไม้มันเยอะเดี๋ยวก็ต้องเอามารวมไว้โอเคตอนนี้เราอยู่ที่หน้ายูโฟเบียแคปเซนนะคะซึ่งตัวแคปเซนไซลินเดคายี่เนี่ยนะมันต่างจากทูเลียก็ตรงที่ว่ายูโฟเบียทูเลียเลนซิสเนี่ยสามารถออกดอกได้ทั้งปีแต่พวกนี้เนี่ยออกดอกแค่ปีละ1ครั้งนะคะซึ่งลักษณะดอกเนี่ยคือเวลาปกติก็มีบ้างหลอมแหลมอยู่ดีๆก็โผล่มาก้านหนึ่งมีดอก2 ดอกนั่นน่ะเป็นไปได้นี่เราก็มีบ้างใช่แต่มันออกดอกเป็นฤดูกาลค่ะเพราะฉะนั้นวิธีการขยายพันธุ์ของเราส่วนใหญ่อ่ะก็เลยเป็นคัตติ้งเนาะเพราะว่าปริมาณดอกเนี่ยมันน้อยแล้วเดี๋ยวพอจะพาไปดูไซลินเนี่ยไซลินดิ้งยากใหญ่เลยเพราะว่าดอกมันคว่ำก็คือแบบจะผสมก็ต้องทำอย่างนี้ทำหัวลงและเล็กมันก็ยากนิดนึงจุดแตกต่างของแคปเซนพี่ตอบได้ตอบครับมันไม่มีน้ำถูกปะมีขนอ่อนๆครับขนอุยขนอุยครับนิดนั่นเองนี่ไงครับนี่ไงนิดครับอย่างนี้เรียกว่าขนได้ด้วยใช่นิดคุณชี้ค้างไว้พิดโฟกัสไม่ทันไหนนี่ไงครับอุยนิดนึงเห็นไหมครับหลอมแหลมเขามีนิดเนี่ยครับลักษณะใบก็ค่อนข้างจะโฉงฉางก้านก็โฉงฉางด้วยเห็นไหมก้านยาวใช่ตัวนี้โคนป่านะยังเป็นแบบนี้เลยแต่ลำต้นก็ขาวจั๊วนะครับโคนป่าต้นนี้สวยแต่แบบก็ลักษณะใบมันก็เป็นแบบนี้ตอนนี้เนี่ยในโต๊ะนี้เนี่ยนะคะเราจะมีแคปเซนต์อยู่ประมาณ2โคลนเองใช่ไหมคุณเยอะอยู่เราก็มีไม้เมล็ดปนอยู่ในนี้ด้วยแต่หมายความว่ามีแค่ประมาณ2อย่างคือโคลนที่ชูตั้งขึ้นมากับอันนึงคือนอนแบนลงไปแบนนั่นคือโคนป่าที่เราได้มานานแล้วมันก็กลายเป็นเหมือนเราทำคัตติ้งไว้ใช่มันก็สวยของมันนี่สวยเลยแต่ตัวเนี้ยพอเราเอาไปผสมเป็นไม้เมล็ดมันก็ไม่ออกมาเป็นแบบนี้นะไหนไม้เมล็ดคุณอันนี้เหรอไม้เมล็ดนี่ไงมันก็ออกมาโฉงฉางแต่วิธีการดูไม้เมล็ดก็คืออย่างเงี้ยคุณถือไว้นะโคดอ่ะมันจะมีโคเด็กซ์แต่ถ้ามันเป็นคัตติ้งอ่ะมันก็จะออกแนวอย่างนี้เลยนี่ไม่มีโขดถ้าเราขุดขึ้นไปมันก็จะไม่ใช่โขดอ้วนๆกลมๆแบบนั้นนะคะเนี่ยครับไม้เมล็ดโฉงฉางขนาดนี้เนี่ยแหละครับแคปเซนลักษณะเป็นแบบนี้ใบก็จะยาวใช่หนาไหมหรอหนาไหมหนาไม่มากมันก็อยู่ที่ว่ามันเทียบกับอะไรหนาประมาณหนึ่งใช่ถ้าเทียบกับใบกระท่อมก็หนากว่าครับคุณแต่ถ้าเทียบกับทูเรียเลนซิสมันก็บางกว่าทูเรียเลนซิสครึ่งหนึ่งเลยแหละจุดสังเกตก็คือแขนขายาวอย่างนี้หรอกิ่งยาวใบก็ยาวสเปะสปะกิ่งยาวใบยาวเขียวข้อดีของมันเหรอครับข้อดีไม่ได้ถามข้อดีจุดต่างก็อย่างนั้นไงขนไม่มีก้านยาวมากอุยสั้นมากเลยแทบมองแทบไม่เห็นไหมในสายตาพีทนะเขาไม่เรียก
ใช่อย่างนี้อย่าเรียกขนเลยดีกว่า แต่แบบ อุยมีนิดเห็นไหมมันนิดมันนิดจริงๆตัวใหญ่จะลำต้นเน่งๆหน่อย แต่ว่าอะไรอ่ะลำต้นก็เน่งๆก็คือขาวๆไม่ค่อยมีขนนิดตรงคอมันหน่อยเนี่ยสวยเห็นไหมสวยไหมสวยนะมันก็สวยของมันน่ะไซลินกับแคปเซนเนี่ยใบมันยังค่อนข้างต่างกันแต่นี่เลยดีกว่าไดโนเสาร์เดคายี่หรือที่คนไทยเรียกว่าไดโนเสาร์เนี่ยหน้าตามันใกล้กันมากวิธีการดูก็ดูสิคุณถือให้หน่อยที่จะถ่ายวิธีการพี่นิพิเคราะห์ยูโฟเบียเดคายี่ว่าตัวนี้มันคือเดคายี่เนี่ยดูยังไงเอาดูเลยครับเอาดูก็คือห่างกันเยอะก็คือมันไอ้นี่ใบเยอะนะครับมันเป็นไม้ใช่มันเป็นไม้กลุ่มกอสมมุติถ้าเราเก็บเมล็ดได้มันก็จะไม่มีหัวมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยถึงจะเป็นไม้เม็ดก็ไม่มีหัวนิดเล็กๆแล้วก็จะแทงอย่างเงี้ยแหละฟูแบบเนี้ยเนี่ยเหรออันนี้ไม้เม็ดหรือคัตติ้งอ่ะคัตติ้งครับคือง่ายๆไม่มีหัวเหรอยังไม่เคยไม่เคยลื้อมาดูเลยนะไม่มีหัวไม่เคยทำคัตติ้งด้วยนะเคยมีเมล็ดก็เป็นหัวเล็กๆธรรมดาแล้วสรุปวิธีการดูเดคายี่ว่าต่างยังไงก็คือถ้าดูจากลำมันก็จะดำๆเนาะไม่ขาวแบบอันนี้มันจะดูมีเขาเรียกว่าอะไรพื้นเท็กเจอร์กว่าที่เหมือนมีข้อใบเหรอข้อใบที่มันหลุดออกมาแล้วก็ใบเหรอแล้วก็ใบดกฟูเนี่ยมีอายุหน่อยก็จะยืดบ้างแต่มันจะฟูอยู่อย่างนี้แหละส่วนมากก็จะฟูจริงๆแล้วก้านใบค่อนข้างคล้ายแคปเซนนะคุณดูป่ะแต่ว่าพอมาดูที่ใบมันคนละแบบแต่ตัวก้านมันอะลักษณะเหมือนกันไหมคล้ายก็คล้ายมันจะไม่มันลำใหญ่กว่าตัวต่อไปเป็นไซลินนะคะตัวนี้ถ้าใครติดตามเราก็จะเห็นตัวนี้บ่อยมากเพราะว่าได้รางวัลมาเกือบทุกสนามจนแบบเลิกส่งดีกว่าหน้าช้ำใกล้ตายแล้วได้รางวัลจนใกล้ตายแล้วถ้าขืนส่งอีก2 รอบนี่มีหวังม่องดูแล้วคงต้องได้เปลี่ยนกระถางแล้วทีนี้หัวเริ่มเทิมเลยครับดูไซลินค่ะเทคนิคการดูไซลินเห็นทำไมอันนี้ใบออกเทาไม่ได้ฟ้าแล้วนี่ออกเขียวกินครับแค่นั้นน่ะเหรอใช่น้ำไม่ได้กินอาหารไม่มีถ้าอยากได้สีนี้คือเลี้ยงแบบนี้แล้วจะตายกำลังนี่คือต้องเปลี่ยนกันถ้าอยู่ในธรรมชาติก็เป็นอย่างนี้แหละก็แปลว่าอย่างนี้ก็คือไม่ตายไม่ต้องทำอะไรก็อยู่อย่างนี้ได้เป็นปีๆใช่ป่ะถ้าไม่เป็นเชื้อราหรืออะไรเขียวแบบนี้ก็คือกินดีอยู่ดีอย่างนี้เหรอใช่เดี๋ยวก็หดลงใบยาวด้วยเนี่ยเห็นป่ะตอนเด็กๆมันจะใบเทอะทะอย่างนี้เดี๋ยวพอมันเข้าฟอร์มแล้วมันก็จะเล็กลงยังไงต่อใบหนีบไม่มีเวฟง่ายๆเลยใช่ข้อแตกต่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดของยูโฟเบียไซลินก็คือค่อนข้างจะโดดเด่นไม่มีเวฟของเขาคือใบไม่มีหยักเลยเป็นเรียวๆยาวๆหนานะคะเป็นหลอดแล้วก็มีร่องกลางใบนิดเดียวมีร่องกลางใบใช่แค่นั้นแหละทีนี้ไม่มีหนามด้วยถูกไม่มีขนอุยนิดเหมือนกันขนอุยจริงๆพินว่าเนี่ยเหรอเขาว่าขนอุยแล้วว่าไม่มีนะไปเอากล้อง2 ตัวดูไหนก็คือแก่ๆแล้วขนไม่มีอย่างนี้เหรอมีนิดนึงไหนเนี่ยไม่ถึงกับตำมือไม่เห็นเลยดีกว่านี่ทีนี้ในเซตนี้นะทูเรเลนซิสแคปเซนไซลินเดคายี่ไซเตสวันนะคะผู้ครอบครองต้องขึ้นทะเบียนครอบครองไม้นะคะการส่งออกก็ต้องส่งออกจากแปลงที่มีทะเบียนเท่านั้นนะคะฟังแล้วเหนื่อยใจยังเลยคิดว่าไม้โหลขนาดนี้ก็ยังไซเตสวันอีกหมายความว่าไซเตสวันเนี่ยในสายตามองเขาเรามีเต็มโต๊ะเลยมันไซเตสวันได้ยังไงเวลาเขากำหนดเนี่ยเขากำหนดจากในป่าว่าในป่าเนี่ยมันหาดูที่แบบเป็นออริจินอลเนี่ยมันหาในป่าจริงๆแทบไม่เจอแล้วอยู่ในขั้นวิกฤตนั่นถึงขึ้นไซเตสแต่ไม่ได้หมายความว่ามีตามแปลงทั่วไปอย่างนั้นนะคะสำหรับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะได้ไอเดียวิธีการอ่านการแยกไม้ทั้ง4ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นทูเลียแคปเซนไซลินหรือเดคายี่นะคะออกกันบ้างแล้วนะคะก็ถ้าใครยังฟังไม่รู้เรื่องก็ให้กลับไปฟังอีกรอบหนึ่งนะคะหรือว่าส่งรูปกลับมาให้เราช่วยดูก็ได้ว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันคือตัวไหนสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณท่านเทพนะคะสวัสดีค่ะมิตรพุทธเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะได้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ